ครับวันนี้เรามาทำภารกิจกันนะครับเก็บขยะที่น้ำตกเขาเจ้าบ่อทองนะครับดูซิว่าวันนี้เราจะได้ขยะกันกี่ถุงไปกันครับผมครับสำหรับภารกิจเก็บขยะของเราวันนี้ก็สำเร็จสมบูรณ์ไปด้วยดีนะครับเก็บจากชั้นล่างมาถึงชั้นบนเรียบร้อยนะฮะขยะได้ทั้งหมด3ถุงนะครับ3ถุงได้ถือว่าสำเร็จนะครับถ้าใครมาเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวธรรมชาติก็ขอความร่วมมือทุกคนนะครับเพื่อช่วยกันเก็บขยะที่เรากินนะฮะไปลงในพื้นที่ที่เขาจัดเตรียมไว้ให้หรือว่านำเก็บไปทิ้งที่บ้านก็ได้นะครับ เพื่อให้ธรรมชาติของเราได้ดูสวยงามเหมือนเดิมนะครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย